สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะ คลิปนี้ไม่ชวนทำคัพเค้กบลูเบอรี่ค่ะสูตรคัพเค้กเนื้อนุ่มฟูหอมอร่อยครีมไม่เลี่ยนเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะคัพเค้กสูตรนี้เป็นสูตรชิฟฟ่อนขั้นตอนแรกเราก็มาแยกไข่ก่อนแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะใช้เป็นไข่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่เสร็จแล้วเรามาทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงตามด้วยนมสดและน้ำมันพืชค่ะจะใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะแต่ไม่แนะนำให้เป็นน้ำมันปาล์มนะคะเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นมาเตรียมแป้งค่ะก็จะมีแป้งเค้กและผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมของไข่แดงจากนั้นใส่กลิ่นวานิลลาลงไปแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งจากนั้นพักส่วนนี้ไว้ก่อนต่อไปตีไข่ขาวค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาทาลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้ค่ะจากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปแจ็คแบ่งใส่น้ำตาลทราย3ครั้งค่ะแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 15-20 วินับในใจเอาก็ได้ค่ะจากนั้นก็ตีต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลตั้งยอดปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30 วิเพื่อตัดอากาศค่ะนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะโดยตักแบ่งมาผสม3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้คนตะล่อมด้วยความเบามือคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเบามือจะทำด้วยตะกร้อมือหรือไม้พายก็แล้วแต่ความถนัดเลยค่ะคนจนเข้ากันดีแล้วต่อไปก็มาตักใส่ถ้วยคัพเค้กเลยค่ะจะใช้เป็นถ้วยกระดาษจีบเบอร์3217สูตรนี้จะทำได้ทั้งหมด15ถ้วยค่ะรอบแรกจะอบแค่12ถ้วยก่อนเนื่องจากเตาเล็กไม่สามารถใส่ได้ทั้งหมดค่ะเสร็จแล้วก็จะอบต่ออีก3ถ้วยค่ะใส่แต่ละถ้วยในปริมาณเกือบเต็มถ้วยถ้าถ้วยไหนน้อยก็เติมได้ค่ะเสร็จแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศแล้วก็นำเข้าอบเลยค่ะแจ็คอบที่อุณหภูมิ160องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจัดวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตาเคาะเบาๆให้เค้กเสร็จตัวจากนั้นจะคว่ำเค้กไว้ค่ะคว่ำเค้กไว้บนตะแกรงแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นแล้วก็นำเค้กที่เหลือเข้าอบได้ทันทีค่ะระหว่างที่รอให้เค้กเย็นเรามาทำแยมบลูเบอรี่กันค่ะใส่บลูเบอรี่ลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายและน้ำเปล่าใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปเปิดไฟปานกลางต้มจนกระทั่งบลูเบอรี่เดือดเมื่อเราต้มไปเรื่อยๆบลูเบอรี่ก็จะมีความอ่อนตัวก็ให้เราใช้ไม้พายบดบลูเบอรี่ให้แหลกหรือถ้าใครมีเครื่องปั่นก็นำไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะเสร็จแล้วก็พักส่วนของแยมบลูเบอรี่ไว้ก่อนพักไว้ให้เย็นเมื่อแยมเย็นแล้วเราก็มาตีวิปปิ้งครีมกันค่ะใส่วิปปิ้งครีมลงไปตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งเปิดสปีดความเร็วกลางตีจนกระทั่งวิปปิ้งครีมขึ้นฟูเมื่อวิปปิ้งครีมขึ้นฟูดีแล้วต่อไปเราก็จะนำแยมบลูเบอรี่ที่เราพักไว้จนเย็นแล้วมาผสมกับวิปปิ้งครีมใส่แยมลงไปแล้วก็เปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะตีแค่พอเข้ากันนะคะไม่ต้องตีนานจากนั้นก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็นำไปใส่ถุงบีบเพื่อรอตกแต่งคัพเค้กที่เราพักไว้จนเย็นแล้วเนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มฟูสังเกตว่าก้นไม่หดหน้าไม่ยุบนะคะเนื้อเค้กนุ่มฟูมากๆค่ะคัพเค้กวานิลลาสูตรนี้เพื่อนๆจะนำไปทำเค้กโบราณก็ได้ด้วยค่ะวิปปิ้งครีมที่เราใส่ถุงบีบไว้จะใส่เป็นหัวบีบ 1M นะคะนำมาบีบบนคัพเค้กแต่ละถ้วยค่ะเสร็จแล้วจะตกแต่งด้วยบลูเบอรี่และสตรอเบอรี่ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับคัพเค้กบลูเบอรี่ของเราทำง่ายมากๆเลยค่ะถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ